ระใหม่หรือท่านจะบวชนานแค่ไหนล่ะแต่แล้วสายตาของพระคราวกลับมองเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งเดินดุมๆเข้าไปที่กุฏิของหลวงพี่แต้มนี่พระแต้มท่านรีบไปเอาเงินบริจาคออกมาให้หมดไอ้คราวชายหนุ่มนักเลงและขี้เมาประจำหมู่บ้านชนบทหลังจากที่เขาประสบอุบัติเหตุถูกรถชนตัวของคราวขาหักเดินไม่ได้อยู่นานแรมปีทำให้เมียสาวปลีกตัวนี้หายไปจากชีวิตและไม่กลับมาหาคราวอีกเลยเขาทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่มาวันหนึ่งชายหนุ่มกลับมีความคิดที่อยากกลับมาเดินได้อีกครั้งเขาพยายามลุกขึ้นเดินทรงตัวโดยมียายเมียนแม่วัยชราคอยพยุงดูแลอยู่ไม่ห่างไม่เกิน6 เดือนคราวเดินได้เหมือนคนปกติหลังจากนั้นชีวิตของเขาก็พบกับความผิดหวังเมื่อยายเมียนป่วยหนักกระทันหันจนเสียชีวิตในที่สุดคราวจึงตัดสินใจออกบวชเพื่อชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีคราวเดินไปที่วัดป่าน้องกระทุ้มด้วยตนเองเป็นวัดเก่าแก่อยู่ห่างจากหมู่บ้านเกือบ2 กิโลเมตรตั้งอยู่กลางป่ายางอันเงียบสงบไม่มีญาติพี่น้องเพื่อจัดกองบวชนี้เขาถูกปลงผมโดยหลวงพ่อทูลเจ้าอาวาสเน่นน้อยเอ้ยพาพระกล่าวไปพักที่กุฏิหลังสุดท้ายที่ติดกับหลวงพ่อทีนะพระใหม่รูปนี้จะได้สบายใจระหว่างเดินทางไปกุฏิพระคราวสังเกตบรรยากาศโดยรอบที่ดูเงียบสงัดมีเพียงเสียงหมาแมวที่เห่าหอนกันระงมและลีดิงเลไลร้องแว่วตามลมเมื่อเนนน้อยส่งผ้าขาวจนถึงกุฏิหลังสุดท้ายเนนน้อยได้ขอตัวไปทำกิจของสงฆ์ด้านผ้าขาวเปิดประตูกุฏิเข้ามาเสียงไม้เสียดสีดังเอียดอาร์จนทำให้ทานใจสั่นอยู่ไม่น้อยภายในกุฏิที่ทำจากไม้ไผ่มีที่นอนทับอยู่บนเสื่อพื้นเก่าและมีโต๊ะหมู่บูชาตั้งไว้ที่มุมห้องผ้าคราวมีแค่ย่ามใบเก่าๆและข้าวของใช้ใหม่มาจัดระเบียบเพียงเล็กน้อยก็แล้วเสร็จจากนั้นท่านเดินออกมานั่งพักที่แคร่ไม้หน้ากุฏิจู่ๆมีพระลูกวัดท่านหนึ่งเดินเข้ามาถามไถ่พระขาวพระใหม่หรือท่านจะบวชนานแค่ไหนล่ะผมคงจะละทางโลกแล้วหันมาตั้งใจศึกษาพระธรรมตลอดชีวิตครับหลวงพี่แต้มพยักหน้าแล้วชวนพูดคุยให้พระใหม่สบายใจจึงขอตัวกลับกุฏิของท่านซึ่งอยู่ห่างจากกุฏิสุดท้ายของพระขาวอยู่พอสมควรแต่ยังสามารถมองเห็นกันได้ด้วยตาเปล่าช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่มในฤดูหนาวที่ท้องฟ้ามืดครึ้มเร็วกว่าปกติหลวงพ่อทูลและพาลูกวัดต่างรีบเข้าในกุฏิของตนแต่พระขาวมีอาการกระสับกระส่ายหายใจไม่ทั่วท้องจึงเดินออกมานอกกุฏิเพื่อสูดอากาศภายนอกแต่แล้วสายตาของพระขาวกลับมองเห็นเงาของหญิงสาวคนหนึ่งเดินดุมๆเข้าไปที่กุฏิของหลวงพี่แต้มพระขาวขยี้ตาตนเองหลายครั้งเฮ้ยนี่เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมสีกาที่ไหนจะมาที่วัดในยามนี้พระขาวได้แต่คุ้นคิดอยู่กับภาพเบื้องหน้าแล้วกลับกุฏิไปพักผ่อนด้วยความเมื่อยล้าพระแต้มกำลังกอดหอมหญิงสาวที่หันหลังให้กรองรุ่งเช้าหลวงพ่อทูลพาลูกวัดทั้ง3เดินบิณฑบาตเข้าไปในตัวหมู่บ้านเมื่อเดินมาถึงร้านชำกลางหมู่บ้านหญิงสาวคนสวยชื่อดวงกำลังนั่งรอบิณฑบาตด้วยใบหน้ายิ้มแย้มหลวงพ่อทูลหยุดรอตามด้วยพระแต้มผ้าขาวและเนนน้อยตามลำดับแต่เมื่อพระขาวเห็นใบหน้าหญิงสาวคนนั้นชัดเจนและเธอดวงที่เห็นพระขาวก็ตกอกตกใจจนแทบอยากหนีออกไปจากตรงนั้นเพราะดวงคือเมียเก่าของพระขาวที่ทิ้งท่านไปในอดีตเมื่อสถานการณ์บีบบังคับดวงก็จำใจใส่บาตรให้เสร็จสีหน้าของเธอดูเปลี่ยนไปดวงโปรยยิ้มอันหวานเยิ้มให้กับพระแต้มจนพระขาวสงสัยในใจแต่ไม่กล้าคิดอะไรไปมากกว่านี้ตลอดช่วงเวลาที่พระขาวอยู่วัดป่าแห่งนี้
ท่านตั้งใจปฏิบัติธรรมตามความตั้งใจท่านบวชผ่านมาได้เป็นเวลา3 เดือนแล้วจิตใจสงบมากขึ้นจนนั่งฌานควบคุมจิตสั่งได้ชาวบ้านที่มาบริจาคเงินทำบุญก็อนุโมทนาที่พาคล้าวเปลี่ยนตัวเองไปได้จริงๆเสียทีแต่ความบังเอิญกลับเป็นความตั้งใจของหลวงเธอเข้าวัดทุกวันทำตัวเป็นโยมประจำวัดเข้าไปทุกทีทำให้พระเขาไม่ค่อยสบายใจดวงหมายให้พระเขาออกไปจากวัดนี้เพราะกลัวว่าจะล่วงรู้ความลับของเธอกับพระแต้มกลางดึกคืนนั้นดวงได้สั่งการให้พระแต้มขโมยเงินจากตู้บริจาคของชาวบ้านที่ศาลาวัดเพราะพระแต้มเชื่อฟังคำพูดของสีกาวคนสวยไปซะทุกอย่าง นี่พระแต้มท่านรีบไปเอาเงินบริจาคออกมาให้หมดไม่มีใครรู้หรอกมันเป็นตู้ทึบฉันสังเกตมาให้หมดละมันจะดีหรือข้าไม่อยากทำอะไรแบบนี้มาก่อนรีบไปจัดการเข้าซะเราต้องหาเงินสักก้อนเพื่อหนีไปอยู่ด้วยกันหลังจากขโมยเงินมาจนหมดตู้พระแต้มและดวงเสพเมถุนพร้อมทั้งดื่มของมึนเมามากมายกันในกุฏิเพราะความไม่เกรงกลัวบาปกรรมหรือเกรงใจใครเสียงของทั้งคู่เล็ดลอดไปถึงหูเจ้าอาวาสหลวงพ่อทูลแอบย่องเงียบมาดูที่กุฏิแต่เผลอเหยียบขวดน้ำข้าวทำให้เกิดเสียงดังขึ้นท่านใดพระแต้มและดวงรู้ตัวรีบเปิดประตูออกมาพระแต้มนี่ท่านทำเรื่องเสื่อมเสียเช่นนี้ได้ยังไงครานี้หลวงพ่อจะให้โอกาสท่านต้องสึกและไปจากวัดนี้เสียในเมื่อหลวงพ่อรู้เรื่องทั้งหมดแล้วก็จงอย่ามีชีวิตอยู่ขวางข้าเลยข้าให้โอกาสท่านได้ตายฟรีเลยนะ ฤทธิ์สุราทำให้2 คนนี้มีอารมณ์โหดร้ายมากขึ้นดวงและพระแต้มจับหลวงพ่อเข้าไปในกุฏิมัดมือมัดเท้าทรมานท่านด้วยการใช้ของแข็งทุบจนสิ้นใจตายทั้งสองลากศพหลวงพ่อทูลไปฝังด้านหลังกุฏิไม่เพียงเท่านั้นพระแต้มในสมัยวัยรุ่นเคยร่ำเรียนอวิชชามนต์ดำจนสำเร็จติดตัวใช้บ่วงเวทสะกดวิญญาณหลวงพ่อเอาไว้ไม่ให้ออกมาเฮี้ยนหลอกหลอนพวกตนแต่หารู้ไม่ว่าเนนน้อยผู้เฉลียวฉลาดซ่อนตัวแอบดูและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดรีบนำเรื่องอันสยองนี้ไปบอกพระคราวเนนน้อยเข้าประตูกุฏิและบอกเรื่องราวที่เห็นนั่นเรื่องจริงหรือเนนน้อยต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะจะเป็นอันตรายต่อตัวเองคืนนี้พักที่นี่ก่อนเดี๋ยวหลวงพี่จะไปปรึกษาผู้ใหญ่ดำในวันพรุ่งวันรุ่งขึ้นพระคราวออกไปจากวัดตั้งแต่เช้าตรู่แต่ไม่ไปหาผู้ใหญ่ดำและชาวบ้านท่านเดินทางไปบ้านหลังนั้นที่ดูสภาพทรุดโทรมชายวัย70 ปีที่เคยสักลายให้ตนสมัยวัยรุ่นนั่งอยู่แคร่ไม้เป่าควันบุหรี่ฟุ้งนี่มันโทษทีข้าลืมตัวไปหน่อยไปบวชพระตั้งแต่เมื่อไหร่หรือท่านอาตมามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้พ่อหมอเจิดช่วยยังจำนางดวงเมียเก่าอาตมาได้หรือไม่พระคราวเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หมอเจิดฟังจนเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดท่านยังอยากแก้แค้นนางดวงและพระรูปนั้นอยู่ไหมล่ะอาตมาบวชเพื่อตัดกิเลสทางโลกไปหมดสิ้นแล้วแต่หวังว่าไสยเวทที่เคยร่ำเรียนกับพ่อหมอจะช่วยปลดปล่อยให้หลวงพ่อทูลไปสู่ภพภูมิที่ดีได้เน้นน้อยงุนงงที่พระคราวไม่ได้มาพร้อมกับชาวบ้านแต่กลับไปยังวัดพร้อมกับหมอเจิดพระคราวจึงบอกให้เนนน้อยอยู่แค่ในกุฏิจนกว่าจะจัดการกับทั้ง2 คนนั้นได้หมอเจิดและพระคราวไปยังกุฏิที่พระแต้มและนางดวงกำลังนัวเนียดื่มสุราลื่นเริงกันอย่างสบายใจหยุดพฤติกรรมชั่วๆแบบนี้กันได้แล้วนะพระแต้มผ้าเหลืองมีได้ช่วยขัดเกลาให้ท่านโปร่งจิตโปร่งใจได้เชียวหรือน้อยแน่มึงต่างหากล่ะที่ควรหยุดไอ้คราวคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสนักหรือไงทำไมกูถึงต้องทิ้งมึงไปเพราะมึงง่อยใช้งานส่วนนั้นก็ไม่ได้ไง อ๋อพ
ระคราวนี่เอง ที่ดวงเคยเล่าให้ฟังว่าเป็นผัวเก่าง่อยจนเมียทิ้งเลยหรือ อาตมาไม่สนใจเรื่องในอดีตหรอกโยมดวง แต่ใครที่ทำกรรมไว้กับหลวงพ่อทูลยังคงต้องชดใช้นี่ไงหลวงพ่อทูลพวกมึงยังจะถามหากันอีกอยู่ไหมพระแต้มใช้อวิชชาอันแก่กล้าสาปหลวงพ่อให้เป็นท่านผีร่างกายของท่านดูดำคล้ำเหม็นสาบสางกลิ่นโชยฟุ้งไม่เพียงแค่นั้นพระแต้มยังแปะยันแดงสะกดให้หลวงพ่อทำตามมนต์สั่งมึงไปจัดการกับแม่หมอผีและผ้าขาวให้หายไปจากโลกนี้ซะหลวงพ่อพุ่งตัวเข้าหาผ้าขาวเป็นคนแรกความเร็วและแรงกระชากจนร่างพุ่งอัดกระแทกพื้นผ้าขาวบริกรรมคาถาสู่กลางแต่ไม่ทันจะจบบทสวดท่านกระอักของเหลวสีแดงออกมาเสียก่อนด้วยความบอบช้ำหนักภายในร่างกายหมอผีเจิดไม่รีรอหยิบลูกกวดสีดำเพียงเข้าใส่หลวงพ่อโหยหวนปวดแสบปวดร้อนพระแต้มสะกดมนต์ชั่วเข้าใส่ร่างท่านอีกไม่ยั้งร่างของท่านดูมีพลังมหาศาลขึ้นมาทันตาพุ่งตัวใส่หมอเจิดกระชากพร้อมบีบคอหมอเจิดใช้มือจับที่ผ้ายางแปะไปที่หน้าผากของหลวงพ่อแล้วเป่ามนต์พญามารใส่หน้าท่านบวงเวทแสงสีเหลืองแผ่ปกคลุมร่างของท่านแล้วนอนล้มลงไปสิ้นฤทธิ์เดชไม่ทันไรเนนน้อยไปเรียกผู้ใหญ่ดามนำชาวบ้านเข้ามาจับกุมตัวพระแต้มและดวงเอาไว้ส่งทางการเพื่อรับผลกรรมที่ทำไว้หมอเจิดและผ้าขาวรักษาตัวจนหายดีและช่วยกันขุดหลุมเพื่อจะนำร่างของหลวงพ่อทูลที่ถูกฝังไว้มาชาปนกิจที่น่าแปลกใจร่างของท่านไม่เน่าเปื่อยเลยแม้แต่น้อยผ้าขาวจึงตัดสินใจนำร่างของท่านใส่โลงแก้วเพื่อให้ชาวบ้านหรือผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลจากนั้นเป็นต้นมาวัดป่าหนองกระทุมมีเจ้าอาวาสคนใหม่คือผ้าขาวผู้เปี่ยมไปด้วยธรรมอันล้นผลจบไปแล้วนะครับกับเรื่องกุฏิร้อนซ่อนวิญญาณเฮียนหากชื่นชอบเรื่องเหล่านี้ขอคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ